สวัสดีครับปืนพี่นานานักตกปลาท่านผู้ชมทุกท่านเด้อครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายลมบรรทุงครับนานาช่องตกปลาหาอยู่หากินทุกรูปแบบสไตล์อีสานครับผมนี่ก็ตกปลาเช่นเดิมครับนานาคลองหลาดลุ่มแก้วครับผมทางไปวัดเจดีย์หอยหรือว่าคลองคุดไม้ครับมื้อนี้ก็บ่ได้ไปไกลปานใดครับนานาก็ตกอยู่แถวๆบ้านครับผมอยู่แถวๆอำเภอหลาดลุ่มแก้วเนี่ยครับนานาจุดนี้ก็ห่างจากจุดตกคลิปที่แล้วครับนานาก็ประมาณสัก4-5 โลนี่นะครับผมถือว่าไกลเติบเป็นขี่รถไปอีกก็ใช้เวลาประมาณ10 นาทีถึงแต่ว่าผมก็ตกอยู่แถวนี้ครับวันนี้ฝนมันตกครับนานาไม่อยากไปไกลครับผมลำบากในการเดินทางครับโอเคครับนานาก็มาลุ้นกันจุดนี้ว่าสิมีแต้มบ่ครับผมวันนี้ก็นานาบ่ค่อยมีคนมาตกปลาปานใดครับเพราะว่าฝนมันตกครับนานา อีกอย่างหนึงก็น้ำไหลครับนานาปลาทูครับผม โอ้ผ่านใส่ทอดใส่ปลาฮิตผสมครับนานามื้อนี้ฟ้ามันครึ้มครับปลามันกินห่างครับนานาผมก็ตัวหน่อยตัวใหญ่ก็จะเอาไปก่อนแหละครับผมโอ้โหลงต่ำครับนานามาอีกแต้มครับผมตัวเมื่อกี้รุดครับนี่ว่าสิดึงไปเปลี่ยนเนี่ยติดมานำเปลี่ยนหน่อยครับนานาครับเปลี่ยนไปก่อนปลาทูครับมีแต่ตะเพียนครับวันนี้บวกเลยครับนานาประตูไม่แล้วครับ ประตูพอดีครับวันนี้ครับยังไงปลาทูเทียนมีแล้วครับเติมตะเพียนครับวันนี้
น้อยก็จะไปทอดแล้วครับนะโอ้ยกับหนาของเจ้าอีหักกันแห้งแล้วก็มาเป็นครูเลยใส่นิดหน่อยครับผมทอดนะฝนตกใหม่หรอกครับนะปลาธรรมดานิดหน่อยครับนาให้แล้วครับที่จะใส่นี่นะครับวันนี้ใส่มินิจัดไปครับนาของไงครับนี่ครับยอดเลยครับนานี่ครับไซโล่ครับนาเนี่ยครับใส่สวยครับนาเนี่ยครับนานี่ครับประมาณบ่ายสองแล้วครับผมพ่อแล้วครับผมเสด็จเวลาเก็บเบ็ดแล้วครับเก็บไปแล้ว3 คันครับเหลืออยู่3 คันปลากินหางครับนาพ่อแล้วล่ะครับผมเนี่ยก็เหลืออยู่ประมาณถุงหน่อยนึงนะครับผมก็เอาไว้ตกมืออื่นก่อนโอเคครับนาเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนครับ
ครับนั่นน่ะฝากเรื่องขยะนี่ด้วยครับผมมาไม้ใดกับขยะก็อย่าลืมมากลับครับนะครับขยะผมเก็บมาครับถุงเหยื่อตกปลาครับส่วนหลายครับนั่นน่ะครับถุงเหยื่อตกปลาครับกับเขากับอย่างนี้เยอะเลยครับพวกพากันเก็บจริงครับตกไว้ตามกอมต้นใหม่เยอะเลยครับนั่นน่ะฝากให้ด้วยครับเรื่องขยะครับผมนั่นน่ะท่านไหนที่เก็บขยะก็ขอพูดหลายๆครับที่ทำความสะอาดไม้หนาตกครับโอเคครับนั่นน่ะฝากขยะนี่ครับผมโอเคครับนั่นน่ะนี่เก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับผมจะได้เวลากลับแล้วครับไปเบิ่งผลงานครับมื้อนี้ได้จักแต้มทางลงของคันเรือนิดนึงครับนั่นน่ะฝนตก นี่ครับผลงานมื้อนี้ครับนั่นน่ะนี่ครับครับก็ได้ปลาใส่มาตัวนึงครับตะเพียนประมาณโลนี่นะครับนั่นน่ะนั่นก็มีตะเพียนหน่อยลูกก็ตะเพียนครับใส่แดดเดียวใส่เห็ดผสมครับนั่นน่ะ ครับเกือบแม่นบดได้ครับมื้อนี้เกือบแม่นได้แต่ปลาแดดเดียวแต่ปลาใส่มาหลาบต้องครับมื้อนี้ครับถือว่าพ่อเด้อแล้วครับมื้อนี้โอเคครับนั่นน่ะขอจบคลิปสิ่นี้แล้วครับผมจะได้เวลากลับแล้วถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับผมช่องสายลมบนทุ่งขอบคุณหลายๆครับผมเพื่อนพี่ๆนานาท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสายลมบนทุ่งโอเคครับสวัสดีครับ